ตัวมาสีเหลืองฟ้าใช่ไหมเป็นวันเกิดของพี่ทีแล้วก็พี่ยองนะคะก็พี่เบิร์ธเดย์ด้วยนะคะพี่เบิร์ธเดย์นะคะวันนี้จริงๆเราแบบคุมดินนะทะเลและหาดทรายไม่ใช่สปอยล์เนี่ยทะเลและหาดทรายสปอยล์เปล่าไม่ใช่อะไรเราพูดให้เราฟังไหมอ่ะเฮ้ยก็ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาวันไหนนะวันที่7เดือนหน้าทุกคนร้องตารางด้วยฝากให้พวกเราคัดเซล่าด้วยนะคะวันที่7กันยายนนะหนูไม่อ๋อโอเคงั้นเราก็ไปกันต่อเลยเย้ในกฎกับมือ
สีลิฟต์ด้วย
ว่าถ้าแจกไปมันจะไม่แฟร์กับทุกคนเข้าใจไหมเดี๋ยวโชว์ก่อนไม่เลยได้หรออะไรไม่คือวงเราเขาแจกล้าน